สวัสดีครับวันนี้ร้านพามสปอร์ตนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวมิซูโน่เวฟคอล EL2 นะครับตัวนี้นะครับนี่เป็นตัวใหม่นะครับเป็นสีลิมิเต็ดด้วยนะตัวนี้เป็นสีฟ้านะครับฟ้าน้ำเงินฟ้าผมรีวิวสีส้มสีดำไปแล้วนะครับดำก็จะเป็นหน้ากว้างตัวนี้ก็จะเป็น Limited Edition นะครับนะครับสวยมากนะครับสีนะฮะตัวนี้เป็นรองเท้าแบบ Mizuno ที่เบามากเบาจริงๆนะครับเบาจริงๆโฟมชั้นกลางใช้ Mizuno Inisi นะครับเป็นตัวโฟมชั้นกลางใหม่นะครับของ Mizuno นะฮะซึ่งมันมีความเด้งนุ่มนะครับนะฮะการคืนตัวได้ดีนะครับ Energy Return ดีนะครับจะพัฒนาไปคล้ายๆกับตัว Five Form ของ ASICS นะครับแต่ Mizuno เขาก็ยังคงใช้เวฟอยู่นะครับเวฟเนี่ยเวฟที่รองรับแรงกระแทกบวกกับ Mizuno Inisi เนี่ยซึ่งมันมีความนุ่มเด้งแล้วทำให้ Mizuno เนี่ยพัฒนาดีขึ้นกว่าเดิมกว่าแต่ก่อนค่อนข้างมากนะครับเพราะว่าเขาใส่โฟมชั้นกลางตัวนี้มาเนี่ยใครที่รู้สึกว่าใส่ Mizuno แล้วมันแข็งกระด้างนะครับจบเลยครับใส่ Inisi มานุ่มเด้งนะครับแล้วตัวนี้ก็เซฟขึ้นกว่าเดิมนะครับเขี้ยวล็อกข้อเท้าสูงขึ้นแล้วก็ยางที่เกิดเปี่ยออกมาเห็นไหมมันจะมียางเกินออกมาตรงนี้หน่อยนะครับเบามากตัวนี้เบามากนะครับเบามากที่ลากเท้านะครับที่ลากเท้าวัสดุรองเท้าเนี่ยเขาจะเย็บอยู่ตรงนี้นะซึ่งวัสดุชั้นกลางนะชั้นแรกเนี่ยเขาจะเย็บตรงเนี้ยนะฮะซึ่งมันค่อนข้างที่จะแบบรอยต่อมันน้อยนะครับเนี่ยนะฮะรอยต่อมันน้อยซึ่งเวลาเราใส่ก็สบายเท้ามากขึ้นนะครับนะฮะส่วนตัวนี้ก็จะเย็บเสริมนะครับเย็บหนังเย็บเสริมโครงให้มันแข็งแรงนะครับนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นลิ้นรองเท้าที่บางลงนะครับแต่ว่าบางลงเนี่ยตรงกลางเท้าเนี่ยเขาบุกฟองน้ำมันค่อนข้างหนานะก็สบายสบายอ่ะนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมันบางไปในเวลาเรามัดเนี่ยเชือกมันจะกดไปที่เท้ามากเกินไปมันก็จะเจ็บนะครับแต่ตัวนี้เขาทำมาละทำให้มันมีนุ่มๆหน่อยนะครับส่วนลิ้นก็บางลงเห็นไหมดูความบางของลิ้นรองเท้านะฮะเบาครับเบาสีสวยด้วยนะครับเป็นสีฟ้าน้ำเงินนะฮะสีใหม่สีลิมิเต็ดด้วยนะครับตัวนี้นะฮะตัวนี้เป็นของ JP นะครับรองเท้าก็จะมีคู่มือของญี่ปุ่นมานะครับสายญี่ปุ่นมานะฮะก็ใครสนใจก็อินบ็อกซ์กันเข้ามาได้นะครับสีลิมิเต็ดอีดิชั่นของเวฟคอเอียว2นะครับนะฮะอินบ็อกซ์มันได้เลยนะครับวันนี้ขอจบการรีวิวนะครับ Mizuno Wave Core EL2 สีลิมิเต็ดอีดิชั่นแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ